และทุกคนนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับกล้องเรือดำน้ำมีตัวแทนมีสมาชิกกลุ่มดังนี้1นางสาวบุญรอดบุญ2นายสุริราชชัยพาราและดิฉันนางสาวบุญดาข้อแรกค่ะวัสดุที่เราใช้มีอะไรบ้างมีจะบอร์ดกระจกการบอลแล้วก็เทปค่ะโอเคข้อแรกไม่ใช่เทปปัญหาขณะที่ทำมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างคะปัญหาคือเพื่อนไม่เอาเลยตามสบายมันปกติ ปัญหาก็คือการติดกระจกค่ะทำไมคะมีปัญหาในส่วนมันไม่ได้มุมที่แบบเราต้องการเขาพูดดีข้อที่2ค่ะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงหรือไม่ถามเลยได้ค่ะได้ค่ะในกรณีที่เราต้องการที่จะส่องอะไรคะเอาผู้ชายเหรอส่องผู้ชายส่องเลยแบบบนอ๋อวัตถุที่อยู่สูงใช่ไหมโอเคอ่ะคำถามที่3คำถามสุดท้ายไม่ทำแล้วค่ะเดี๋ยวยังไม่ถามเลยถ้าให้เลือกจะทำอีกไหมทำครับค่ะโอเคค่ะอยากปรับปรุงส่วนไหนไม่ค่ะอยากปรับปรุงตรงอุตสาหกรรมครับยิ่งเลิศโอเคตรงนี้เลยแล้วถ้าอยากจะปรับปรุงจะปรับปรุงส่วนไหนฟิวเจอร์บอร์ดค่ะของมูลนิธิทำไมคะเพราะว่าก็คือจะทำให้มันมีขนาดเท่ากันคำถามสุดท้ายทำค่ะยังไม่ถามยังไม่ถามโอเคข้อจบ